สวัสดีครับผมร้านพรีเมียมแกดเก็ตโคราชนะครับวันนี้เรามีบัมเปอร์ของ Galaxy Note 8 มารีวิวกันนะครับผมตัวนี้เป็นของLuffy Product นะครับผมเป็นบัมเปอร์ของทาง Luffy เราจะมาแกะกล่องกันนะครับโอเคตัวบัมเปอร์ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะอันนี้เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับความคมก็โอเคครับไม่ได้คมไม่ได้อะไรนะฮะข้างหลังเป็นกระจกใสกระดับ 9H นะครับผมอลูมิเนียมทั้งขอบดำโอเคแต่ว่าปัญหาของบัมเปอร์ที่เพื่อนๆพบเจอกันก็คือตัวสัญญาณจะดรอปใช่ไหมฮะวันนี้เราจะมาลองเทสให้ดูนะครับผมโอเคอันนี้เป็นโน้ต8อันนี้ต่อที่ 4G อยู่นะครับผม4Gเราจะมาลองเทสสปีดกันสปีดจะวิ่งอยู่ประมาณ15 เมกนะฮะประมาณ15 เมกแล้วเราลองจะมาลองใส่ตัวบัมเปอร์แล้วดูซิว่าสัญญาณจะดอกเหมือนที่รุ่นอื่นๆหรือเปล่านะฮะตัวนี้ตัวบัมเปอร์เนี่ยตรงนี้เขาจะเขียนไว้อยู่แล้วนะฮะว่าเป็นIT would not weaken the signal นะฮะเขาจะเขียนไว้ตรงนี้อยู่แล้วตัวโอเคเราจะมาลองกันอันนี้แรกก็คือปลดล็อกตรงนี้นะฮะปลดล็อกเสร็จเราก็จะดันแผ่นนี้ออกได้ปึ๊บเราก็เอาเคสตัวมือถือเนี่ยใส่เข้าไปในกรอบนี้โอเคพอเราใส่เสร็จแล้วเราก็เอาตัวกรอบตัวนี้ค่อยๆใส่จากด้านล่างก็ได้นะฮะโอเคดันจนมีเสียงกรอบแล้วก็ข้างบนก็จะดันเข้าไปปึ๊บแล้วก็เราก็ล็อกตรงนี้นะฮะเราก็จะได้เคสใส่บัมเปอร์ของทางลูฟี่นะฮะก็จะข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ยังไม่ได้แกะพลาสติกนะฮะถ้าแกะพลาสติกออกก็จะใส่ดูดีกว่านี้อันนี้จะมีตัวกรองขอบอีกทีหนึ่งเอามาลองเทสสปีดกันนะฮะโอเคสปีดก็ยังอยู่ที่ประมาณจะอยู่ราวๆบวกลบแถว14 13 14 15เนี่ยแหละครับผมซึ่งก็คิดว่าไม่ได้ตกลงสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราเทสให้อีกทีนึงนะครับเพราะว่าสปีดบางทีมันก็ไม่แน่นอนก็จะอยู่ที่ประมาณ15-16ก็เหมือนกับตอนก่อนใส่เคสก็ไม่ได้ตกลงนะครับผมคราวนี้เราจะมาดูรอบก็ตรงนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะฮะใส่ออกมาแล้วก็นี่ด้านล่างด้านข้างแล้วก็ด้านบนนะฮะโอเคเสร็จจบแล้วครับอันนี้ในส่วนของเคสลูฟี่นะครับเราก็จะมีหลายสีก็ดูได้ในเพจได้เลยนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับ